สวัสดีครับมาถึง EP ที่108นี้แล้วนะครับ EP ที่108นี้เรามาทำข้อความที่เหลื่อมๆกันอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดสังเกตที่ตัว C เนี่ยเขาจะเข้าไปทับที่ตัว I นี้นะครับผมนี่ก็เหมือนกันตัว C ก็เข้าไปทับที่ตัว I มันจะซ้อนๆกันนะครับที่สำคัญนั้นก็คือมันสามารถแก้ไขได้นะครับผมทำยังไงนั้นว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มแรกนะครับเราก็มาที่เครื่องมือสร้างตัวหนังสือนะครับ Type 2เนี่ยแหละครับผมคลิกไปในพื้นที่ว่างได้เลยครับสำหรับฟอนต์นั้นผมแนะนำให้เป็นฟอนต์ที่ตัวหนาๆหน่อยครับเวลามันเหลื่อมกันเนี่ยจะได้เห็นได้ชัดอย่าง My Litbo นี้ก็อาจจะเป็น Black Italic ไปเลยครับจะได้เห็นชัดๆครับผมขยายขึ้นมานิดนึงซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้ครับตอนนี้เขาก็จะอยู่เป็นปกตินะครับตรง Cleaning นี้นะครับผมจากนั้นเราก็จะทำให้เขาขยับเข้ามาใกล้ๆกันนะครับเราปรับเข้ากลางดีกว่าครับมาที่ลบ100ดูก่อนนะครับถ้าเกิดลบ100นี้ยังดูแบบยังไม่ชิดกันมากนะครับสัก150ละกันครับลบ150ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใกล้กันมาแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาที่ Panel Affiliate เนี่ยนะครับผมมาที่ตัวปุ่ม Add New Effect นะครับแล้วก็จะมาที่ Pathfinder นี้นะครับผมเลือก Term นะครับจากนั้นก็มาที่ปุ่ม Add New Effect นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้มาที่ Path นะครับเลือก Offset Path ครับผมปรับค่าให้เขาเป็นลบนะครับลองพรีวิวดูถ้าเกิดมันเยอะเกินไปก็ปรับให้น้อยลงก็ได้นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มเหลื่อมกันแล้วนะครับผมเราก็ปรับให้ลดลงมาอีกก็ได้ครับเหลือสัก 0.4 ก็ได้ครับถ้าเกิดเห็นว่าโอเคแล้วก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับเนี่ยครับตอนนี้เขาก็เริ่มเหลื่อมกันแล้วนะครับแล้วก็เราก็ยังสามารถแก้ไขได้นะครับเปลี่ยนเป็นตัวขนาดใหญ่ดูก็ได้ครับผมใช่ไหมครับถ้าเกิดฟอนต์นี้ยังดูเล็กไปลองเปลี่ยนเป็นคณิตดูก็ได้ครับที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้จะเป็นคณิตนะครับคณิตนี้เขาจะดูหนาดีครับเราอาจจะเห็นที่เขาเหลื่อมไม่ชัดนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีแดงดูเท่านี้ก็เห็นชัดเลยใช่ไหมครับเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็อาจจะลองกลับไปลองทำดูนะครับเปลี่ยนข้อความเป็นข้อความที่เราชอบหรือว่าข้อความที่เราอยากจะพิมพ์มาก็ได้นะครับสำหรับช่วงที่เหลื่อมๆกันเนี่ยก็สามารถปรับให้ห่างกันได้อีกด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ